สวัสดีจ้ามาพอกันอีกแล้วพี่น้องกับช่องอีสานกินโป้มื้อนี้พาพี่น้องมากินก๋วยเตี๋ยวพี่น้องก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกมีแคบหมูมาพร้อมจ้ะคิดอะไรไม่ออกบอกก๋วยเตี๋ยวพี่น้องปรุงมาเรียบร้อยเสร็จสับจ้ะน้ำตกหมูมาจ้ะพี่น้องแซ่บๆนำกันได้อาวุธคู่กายมาพร้อมแซ่บมากยาวพี่น้องเส้นเล็กมากินเส้นเล็กพี่น้องเอ้ยมาพี่น้องพริกกับจิบกับปีสุดยอดเป็นอะไรที่สุดยอดมากพี่น้องนี่เขาเรียกว่าโหระพาพี่น้องเอ๋ยเพราะมันสาระแหน่เอาพิษว่าถือก็แซ่บก็ฟินเปอร์แคบหมูก็ฝนที่ตกนี่พี่น้องอุ้ยตายหลวงมักซะบะพริกกับปะปินี่แหละกินนุ่มมากบ่สุภาพขออภัยเด้อพี่น้องเพื่อความอร่อยความใส่ตะเกียบวัฒนัดใช้อันนี้ละมักตะบักพริกนะ
จับห่างปิ้งฟินเฟอร์กินคู่มือก็ได้เด้อพี่น้องก๋วยเตี๋ยวนี่พริกอีหยังคือบ่เผ็ดหมูเพียงหมูเน้นหมู
แซ่บปวดแซ่บครับเอาละพี่น้องเศร้ามัดคือเก่าจ้ะพี่น้องแซ่บคักแซ่บเนี่ยก๋วยเตี๋ยวนี่เป็นเมนูแบบว่าที่กินคู่มือก็ได้พี่น้องผู้ใดก็มักกินเป็นประจำพี่น้องเอ้ยสำหรับมื้อนี้ก็อิ่มอีกแล้วจ้าขอบคุณเด้อพี่น้องทุกการติดตามทุกกำลังแรงใจทุกไลค์ทุกแชร์คือเก่าจากพี่น้องผู้ได้มาคลิปนี้ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ซองอีสานกินโป้มซองหน่อยๆน้ำในเด้อพี่น้องไปพอกันคลิปหน้าคือเก่าจ้าคลิปนี้ไปแล้ว